ช่วงต้นปี 2569 ที่ผ่านมาเนี่ยภาพรวมของการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐค่อนข้างจะชะลอตัวแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ใช่ครับ แผ่วลงไปเยอะเลย คือแบบงานประมูลโครงการ IT ระดับชาติหลายโปรเจกต์ก็ถูกแช่แข็งเอาไว้ บริษัทรับเหมาวางระบบ IT ดั้งเดิมต่างก็เจอกับภาวะขาดแคลนแมนใหม่ๆกันหมด เป็นช่วงหลุมอากาศทางเศรษฐกิจพอดีเลยครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าท่ามกลางหลุมอากาศตรงนี้นะคะ กลับมีรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกปี 2569 ของบริษัทหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจกับตลาดอย่างมากเลยล่ะค่ะ น่าสนใจครับ บริษัทไหนครับเนี่ย Sky ICT ค่ะ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Sky นั่นแหละ อ๋อ Sky ใช่ค่ะ คือหัวข้อการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ก็คือ Sky ไตรมาส 1 ปี 69 ชำแหละแผนเปลี่ยนหน้าตัก transform รายได้ ดันกำไรพุ่ง 53% ปะทะบังเกอร์แนวรับสำคัญค่ะ โห ชื่อหัวข้อนี่เห็นภาพความดุเดือดเลยนะครับ ดุเดือดจริงค่ะ เพราะตัวเลขกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เนี่ยพุ่งทะยานไปแตะ 276.14 ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งมันเติบโตขึ้นถึงบวก 53% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดรวมกำไรงบรวมด้วยก็คือแตกระดับ 300 ล้านบาทไปแล้ว ถือว่าแกร่งมากนะครับ ท่ามกลางอุตสาหกรรมที่กำลังชะลอตัวแบบนี้ ใช่เลยค่ะ วันนี้ภารกิจเจาะลึกของเราก็เลยจะพาทุกคนมาชำแหละเอกสารรายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ แล้วก็คำอธิบายฝ่ายจัดการกันค่ะ มาดูกันว่าพวกเขาทำเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ได้ยังไง การเติบโตระดับ 53% ในจังหวะแบบนี้นะครับ มันสะท้อนภาพชัดเจนเลยแหละว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของจังหวะหรือว่าโชคช่วยเลย แล้วมันคืออะไรล่ะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในรายงานฉบับนี้คือการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ ถ้าเราจะมองให้เห็นภาพชัดๆนะ คือ Sky ในอดีตเนี่ยก็เหมือนเครื่องบินรบสัญชาติไทยที่แบกถังน้ำมันสำรองขนาดใหญ่เอาไว้ ถังน้ำมันที่ว่านี้เปรียบเหมือนอะไรคะ ก็คืองานรับเหมาวางระบบ IT หรือที่เรียกกันว่างาน SI แบบดั้งเดิมไหมครับ อ๋อ พวกงานประมูลต่าง ใช่ครับ ถังน้ำมันนี้แม้จะให้พลังงาน แต่มันหนักแล้วก็กินแรงเครื่องยนต์มากเลยนะครับ แต่สิ่งที่ฝ่ายบริหารทำในไตรมาสนี้เนี่ยคือการตัดสินใจปลดถังน้ำหนักแบบเก่าทิ้งกลางอากาศเลยครับ ๆ โห ปลดทิ้งกลางอากาศเลยเหรอคะ ครับ แล้วสลับไปติดตั้งเครื่องยนต์ดิจิตอลการบิน หรือ Aviation Tech แทน ซึ่งเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันสามารถสูบฉีดกระแสเงินสดเข้าบริษัทได้แบบอัตโนมัติ ตามจำนวนผู้โดยสารสนามบินเลยครับ นี่แหละคือเครื่องยนต์ใหม่ที่ทำให้พวกเขาทะยานทะลุเมฆขึ้นไปได้ ภาพเครื่องบินรบที่สลัดถังน้ำหนักทิ้งนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะว่าลักษณะของธุรกิจ SI แบบดั้งเดิมเนี่ยคนในวงการจะรู้กันดีใช่ไหมคะว่ามันเป็นงานที่เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆครับ คือต้องจัดทีมไปวิ่งประมูลงานรัฐแบบปีต่อปี พอได้งานมาปุ๊บก็ต้องสำรองจ่ายค่าอุปกรณ์ค่าเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนอีก ใช่ครับ สายป่านต้องยาวพอสมควรเลยพอจบโปรเจกต์หนึ่งก็ต้องไปเริ่มนับหนึ่งหาแหล่งรายได้ใหม่วนลูปไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ มันเป็นวัฏจักรที่คาดเดาความน่านอนได้ยากมาก มันมีตัวเลขยอดหนึ่งที่สะดุดตาเรามากๆเลยค่ะ ตัวเลขไหนครับ คือรายได้จากฝั่งงานรับเหมาวางระบบ IT หรือกลุ่ม ICTSI ดั้งเดิมของ Sky เนี่ยมันหายไปถึง64.1%เลยนะคะ โอ้โห หายไปเกินครึ่งเลยนะครับนั่น ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพรวมงบรัฐที่ชะลอตัวแหละ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในเมื่องานเก่าหายไปเกินครึ่งแบบนี้ เครื่องบินลำนี้เอากระแสเงินสดจากไหนมาชดเชยคะจนทำให้ภาพรวมรายได้มันยังโตได้ถึง 17%เนี่ย ตรงนี้แหละครับคือคีย์สำคัญเลย กลไกที่พวกเขาใช้แก้เกมเนี้ยคือสิ่งที่ในรายงานเรียกว่า the structural revenue swap ครับ แปลไทยก็คือการสลับหน้าตักโครงสร้างรายได้ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ฝ่ายบริหารเขาจงใจลดสัดส่วนงานที่มีความไม่แน่นอนสูงลง แล้วโยกทรัพยากรไปลุยงานภาคบริการดิจิทัลการบินอัจฉริยะ หรือ Aviation Tech as a Service อย่างเต็มตัวเลยครับ ซึ่งตัวเลขมันออกมาชัดเจนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยงานภาคบริการและสัมปทานมีสัดส่วนพุ่งสูงถึง91.2%ของรายได้รวมทั้งหมดไปแล้ว โห เกือบจะ 100% แล้วนะคะเนี่ย ครับ การสลับหน้าตักครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนประเภทงานนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนพฤติกรรมของกระแสเงินสดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแหละครับ ขอเจาะลึกตรงคำว่า Aviation Tech as a Service นิดนึงค่ะ เพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพว่ามันทำงานยังไง ได้ครับ ปกติเวลาเราเดินเข้าสนามบินเนี่ยเราจะต้องผ่านระบบต่างๆ ตั้งแต่ระบบเช็คอินล่วงหน้า ระบบคัดกรองผู้โดยสาร หรือตัว App Desk ใช่ครับ ไปจนถึงระบบตรวจสอบใบหน้า Biometrics ตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือระบบที่ Skyworld เข้าไปวางโครงสร้างพื้นฐานไว้ให้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ
ครอบคลุมจุดสำคัญทั้งหมดเลย แล้วการเก็บรายได้ของเขาคือมันไม่ใช่การขายขาดซอฟต์แวร์แต่เป็นการคิดค่าบริการตามปริมาณคนที่เดินผ่านระบบเหล่านี้แบบนี้เข้าใจถูกไหมคะเข้าใจถูกเป๊ะเลยครับ หลักการทำงานมันคือแบบนั้นเลย อย่างระบบ APPS หรือ Advanced Passenger Processing System เนี่ยมันทำงานตั้งแต่ตอนที่คุณเช็คอินจากต้นทางที่ต่างประเทศแล้วนะครับอ๋อคือเช็คตั้งแต่ก่อนบินมาถึงไทยเลยใช่ครับระบบมันจะประมวลผลฐานข้อมูลเพื่อตรวจสอบคัดกรองทันทีซึ่งรูปแบบการรับรู้รายได้แบบนี้เนี่ยมันผูกติดกับจำนวนผู้โดยสารของสนามบินภายใต้ AOT โดยตรงเลยครับพอการท่องเที่ยวของไทยฟื้นตัวอย่างเต็มที่ปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาธุรกิจสัมปทานตัวนี้ก็เลยทำงานเต็มสูบเลยใช่ไหมคะใช่ครับมันกลายเป็นเครื่องผลิตเงินสดที่ทำงานตลอด24ชั่วโมงเลยโดยที่บริษัทไม่ต้องไปนั่งรอลุ้นผลประมูลงานใหม่ทุกๆไตรมาสอีกต่อไปแล้วเดี๋ยวต่อนะคะการโยกรายได้กว่า 90% มาผูกติดกับปริมาณผู้โดยสารสนามบินเนี่ยมองเผินๆอาจจะดูดีนะคะครับแต่ถ้าเราลองวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกนิดมันไม่ต่างอะไรกับการหนีความเสี่ยงจากความล่าช้าของงบประมาณรัฐมาเจอกับความเสี่ยงจากความผันผวนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแทนหรือเปล่าคะเป็นมุมมองที่น่าสนใจครับคือเราเพิ่งผ่านวิกฤตโรคระบาดระดับโลกมาไม่กี่ปีเองภาพสนามบินร้างยังติดตาอยู่เลยนะคะการเอาธุรกิจไปผูกติดกับนักท่องเที่ยวเบอร์นี้มันไม่เสี่ยงเกินไปหน่อยหรอคะเป็นการตั้งข้อสังเกตที่ตรงจุดแล้วก็สมเหตุสมผลมากเลยครับคือการพึ่งพิงอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยย่อมมีความเสี่ยงเสมอแหละครับใช่ไงคะแต่สาเหตุที่นักวิเคราะห์และสถาบันการเงินยังให้น้ำหนักเชิงบวกกับยุทธศาสตร์นี้เนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้างต้นทุนที่ซ่อนอยู่ข้างหลังครับโครงสร้างต้นทุนยังไงคะลองคิดภาพตามนะครับธุรกิจ SI ดั้งเดิมต่อให้คุณได้งานมาคุณก็ต้องแบกต้นทุนผันแปรมหาศาลเลยทั้งค่าฮาร์ดแวร์ค่าแรงวิศวกรต่างๆถูกไหมครับต้นทุนวิ่งตามงานที่ได้แต่สำหรับเทคโนโลยีสัมปทานสนามบินเนี่ยเมื่อคุณลงทุนวางระบบเซิร์ฟเวอร์โครงข่ายแล้วก็ซอฟต์แวร์เสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า operating leverage อย่างเต็มรูปแบบเลยครับหมายความว่าพลังของต้นทุนคงที่มันเริ่มทำงานใช่ไหมคะใช่เลยครับสมมติว่าระบบ Biometrics เนี่ยรองรับผู้โดยสารได้วันละ 100,000 คนไม่ว่าวันเนี้ยจะมีคนเดินผ่านเครื่องสแกน 10,000 คนหรือว่า 80,000 คนต้นทุนค่าไฟค่าซ่อมบำรุงหรือค่าประมวลผลข้อมูลส่วนเพิ่มมันแทบจะไม่กระดิกเลยแบบนี้ใช่ไหมคะแม่นยำมากครับในศัพท์การเงินเราเรียกสิ่งนี้ว่า zero incremental cost ครับต้นทุนส่วนเพิ่มที่แทบจะเป็นศูนย์ใช่ครับเมื่อจุดคุมทุนถูกทำลายไปแล้วเนี่ยรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากนักท่องเที่ยวคนที่ 81,000 หรือว่า 82,000 มันจะไหลตรงลงมาเป็นกำไรสุทธิในบรรทัดสุดท้ายแทบจะ 100% เต็มเลยครับโหไหลเป็นน้ำเลยนะคะครับสิ่งที่เรียกว่า flow through to bottom line เนี่ยแหละครับที่สะท้อนออกมาในตัวเลขอัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin ของ Sky อย่างคมกริบเลยขอดูตัวเลขหน่อยค่ะว่ามันคมขนาดไหนคือในไตรมาสแรกของปีก่อนนะครับอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 8.60% ครับ8.60 แต่ในไตรมาสล่าสุดเนี้ยมันพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 10.80% เลยครับการที่บริษัทสายเทคโนโลยีระดับโครงสร้างพื้นฐานจะดึงมาจิ้นให้กว้างขึ้นถึง220 basis points ภายในเวลาแค่ปีเดียวเนี่ยท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ถือว่าเป็นการยืนยันประสิทธิภาพของการจัดการต้นทุนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับจริงค่ะการขยับขึ้นของ net profit margin จาก 8.60% มาเป็น 10.80% นี่ถือเป็นก้าวกระโดดที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของบริษัทเลยนะคะใช่ครับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะมันแปลว่าทุกๆ100 บาทที่บริษัทหามาได้เนี่ยตอนนี้สามารถเก็บเข้ากระเป๋าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นถูกต้องครับทีนี้เราเห็นพลังของรายได้ที่เกิดจาก operating leverage ในปัจจุบันไปแล้วนะคะเราลองขยับมาดูภาพความมั่นคงในระยะยาวกันบ้างค่ะได้ครับในรายงานวิเคราะห์เนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขมูลค่างานที่ยังไม่รับรู้รายได้หรือที่เราเรียกกันว่า backlog สะสมครับผมซึ่งมันพุ่งสูงถึง 25,287 ล้านบาทเลยนะคะโหเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากค่ะแต่จุดนี้แหละที่อยากชวนวิเคราะห์ต่อคือบริษัท IT ในตลาดหลักทรัพย์แทบทุกเจ้าเนี่ยเขาก็มักจะเอาตัวเลข backlog หลักพันล้านหลักหมื่นล้านมาโชว์เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนกันทั้งนั้นแหละค่ะจริงครับใครๆก็โชว์ backlog กันใช่ป่ะแล้วถังเสบียงมูลค่า 25,000 กว่าล้านของ SKY เนี่ยมันมีความพิเศษหรือแตกต่างจากของคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันยังไงคะถึงขั้นที่ในรายงานใช้คำว่าเป็นปราการคูเมืองหรือโหมดเลยทีเดียวความลับของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่คำ2 คำครับคือคุณภาพ
และระยะเวลาของสัญญาที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ ยังไงคะ ขยายความนิดนึง คือถ้าเราเอาแบ็กหลอกของบริษัทรับเหมา IT ทั่วๆไปมากางดูเนี่ยเราจะพบว่าส่วนใหญ่มันคือโปรเจกต์ระยะสั้นครับอายุสัญญาก็อาจจะ6 เดือนบ้าง 1 ปีบ้าง ฮะ ก็คือจบโปรเจกต์ก็จบกัน ใช่ครับหมายความว่าปีหน้าพวกเขาก็ต้องเหนื่อยออกไปวิ่งหาโปรเจกต์ใหม่มาเติมพอร์ตเรื่อยฟังดูเหนื่อยนะคะ ๆแต่พอเรามาชำแหละถังเสบียง 25,287 ล้านบาทของ SKY ดูเนี่ยเราจะเจอตัวเลขที่น่าสนใจมากครับ12,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นเกือบ 90% ของทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นสัญญาสัมปทานระยะยาว ประเภท Technology as a Service ที่ผูกติดกับโครงสร้างพื้นฐานของสนามบินครับ เนี่ยนะคะ เกือบ 90% เป็นสัญญาระยะยาวเลยเหรอคะ ใช่ครับ แสดงว่ามันไม่ใช่การรับรู้รายได้แบบโปรเจกต์ต่อโปรเจกต์ที่ทำจบแล้วทิ้งไปแบบเก่าแล้วสิคะ ไม่ใช่เลยครับสัญญาพวกนี้มีอายุการทยอยรับรู้รายได้ลากยาวไปอีก 6-7 ปีข้างหน้าเลยนะครับ โหนานมากนะ 6-7 ปีเนี่ย ครับถ้าเราลองเอาตัวเลขนี้มาหารเฉลี่ยเล่นๆดูนะมันแปลว่าโครงสร้างธุรกิจของ SKY ตอนนี้เนี่ยมีกระแสเงินสดที่ถูกการันตีไว้แล้วว่าจะไหลเข้าบริษัทแน่ๆปีละประมาณ 3,890 ล้านบาทครับ เกือบ 4,000 ล้านต่อปีเลยนะคะ ใช่ครับแล้วคือลากยาวไปจนถึงปี 2575 หรือ 2576 นู่นเลย นี่แหละคือกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่งมากๆในโลกของการประเมินมูลค่าธุรกิจการมีรายได้ที่คาดการได้และมีความต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้เนี่ยมันคือ Economic Mode หรือประการคูเมืองที่ป้องกันบริษัทจากความผันผวนของเศรษฐกิจระยะสั้นได้อย่างเด็ดขาดเลยครับ เข้าใจเลยค่ะ ต่อให้ปีหน้าเศรษฐกิจโลกจะสะดุดหรือเครื่องยนต์ตัวอื่นของบริษัทจะทำงานได้ไม่เต็มที่แต่ถังเสบียงตัวนี้ก็จะยังคงจ่ายเสบียงหล่อเลี้ยงองค์กรต่อไปได้เรื่อยๆครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันเหมือนกับการเปลี่ยนสถานะ จากการเป็นผู้รับเหมาสร้างทางด่วน ที่พอสร้างเสร็จรับเงินก้อนปุ๊บแล้วก็จบกันไป ครับ มาเป็นเจ้าของสัมปทานด่านเก็บค่าผ่านทางแทน ที่ได้สิทธิ์เก็บเงินยาวๆ7 ปี ใครขับรถผ่านเทคโนโลยีของเราก็ได้ส่วนแบ่งไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเป็ดเลยครับ แต่พอเราเห็นภาพบริษัทแม่หรือ SKY โฟกัสไปที่งานสัมปทานมาร์จิ้นสูงแบบนี้เต็มตัวแล้วเนี่ยมันก็เกิดคำถามตามมาค่ะ คำถามว่าอะไรครับ คือแล้วงานรับเหมาโปรเจกต์ภาครัฐ หรือไอตัว ICTSI เดิมเนี่ยที่ถึงแม้มันจะเหนื่อยจะผันผวน แต่มันก็ยังเป็นตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลอยู่นะคะ ใช่ครับตลาดใหญ่มาก ทางบริษัทเขาจะยอมทิ้งเค้กก้อนนี้ไปดื้อๆเลยเหรอคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งในรายงานฉบับนี้มีคีย์เวิร์ดสำคัญโผล่ขึ้นมาค่ะ คือเรื่องของ subsidiary ecosystem หรือพลังการขับเคลื่อนร่วมของบริษัทย่อยโดยเฉพาะบริษัทที่ชื่อว่า Pro Insight หรือ PIS ค่ะ โอ้ตรงนี้ล่ะครับ การจัดทัพองค์กรตรงนี้ถือเป็นกรณีศึกษาด้านกลยุทธ์ที่เฉียบคมมากเลยนะครับ ยังไงคะเขาจัดทัพยังไง คือฝ่ายบริหารเขารู้ดีครับว่างาน SI ภาครัฐเนี่ยยังไงก็ทิ้งไม่ได้ เพราะมันคือฐานรายได้เดิม แล้วก็ยังมีช่องทางเติบโตอยู่ ใช่ ทิ้งไปก็เสียดายแย่ เพียงแต่มันไม่เหมาะที่จะเอามาปนกับงานสัมปทานในงบดุลของบริษัทแม่ไงครับ พวกเขาเลยใช้กลยุทธ์แยกทัพครับ แยกทัพฮะ โดยให้ Skybeast เนี่ยเข้าไปถือหุ้นใน Pro Insight หรือ PIS อยู่ในสัดส่วน67.70%แล้วก็มอบหมายให้ PIS ทำหน้าที่เป็นเหมือนหัวหอกทะลวงฟันไปเลย อ๋อ คือบุกตะลุยตลาด ICT SI ภาครัฐโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ข้อมูลในไตรมาสแรกก็ระบุชัดเจนเลยนะว่าตอนเนี้ย Peace Plus มีแบ็กหลอกในมือของตัวเอง แยกต่างหากออกไปอีกกว่า 3,494 ล้านบาทเลยนะครับ โห แยกกระเป๋ากันชัดเจนเลย แล้วเขาตั้งเป้าการเติบโตของ PIS ไว้ยังไงบ้างคะ เขาตั้งเป้าการเติบโตในปีนี้ไว้ที่10-15%เลยครับ เพื่อเตรียมดักจับงานประมูลของรัฐในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะเลยครับ นี่มันคือกลยุทธ์แบ่งแยกและปกครองชัดๆเลยนะคะเนี่ย ฮ่าใช่ครับคล้ายๆแบบนั้น คือการดันงาน SI ที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเยอะๆ ต้องมีรอบบิลลิ่งเบิกจ่ายเงินกับรัฐที่บางครั้งมันก็ล่าช้าเนี่ย โยนไปให้บริษัทย่อยอย่าง PIS จัดการแบบเบ็ดเสร็จไปเลย ใช่ครับ แยกส่วนกันทำงานให้ชัดเจน การทำแบบนี้มันสร้างข้อได้เปรียบให้กับกลุ่มบริษัทยังไงในภาพรวมคะเนี่ย ผลลัพธ์ของมันก็คือการสร้าง Synergy หรือพลังร่วมที่ลงตัวที่สุดนะครับ ในฝั่งของ Peace Plus เนี่ย พวกเขามีความคล่องตัวสูง มีทีมวิศวกรและงบดุลที่ออกแบบมาเพื่อสู้ศึกประมูลงานรัฐโดยเฉพาะเลยครับ ก็คือวิ่งเข้าหาโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้อย่างอิสระเลย ใช่ครับ ในขณะเดียวกันผลพลอยได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กลับมาตกอยู่ที่บริษัทแม่ครับ ตกอยู่ที่บริษัทยังไงคะงง
ก็คือเมื่อ Sky ไม่ต้องเอาเงินสดไปจมกับกระแสเงินสดหมุนเวียนในงานรับเหมาแล้วเนี่ยงบดุลของบริษัทแม่ก็จะสะอาดแล้วก็เบาหวิวเลยครับ อ๋อจริงด้วยตัวเบาหวิวเลย ทำให้พวกเขาสามารถทุ่มเททรัพยากร ทุนสมอง แล้วก็กระแสเงินสดทั้งหมด ไปโฟกัสกับการขยายแพลตฟอร์มสัมปทานดิจิทัลที่มีมาร์จิ้นสูงได้อย่างเต็มสูบเลยครับ เข้าใจละคือพอร์ตโฟลิโอรวมขององค์กรตอนนี้ก็เลยมีความสมดุลแบบสุดๆเลยใช่ไหมคะ สมดุลมากครับ ขาหนึ่งก็คือความมั่นคงระยะยาวจากบริษัทแม่ ส่วนอีกขาหนึ่งคือการเติบโตแบบดุดันจากโปรเจกต์ของบริษัทย่อยนั่นเองครับ แก่ร้อยมาถึงตรงนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจที่สะท้อนออกมาจากรายงานฉบับนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งมากจริงใช่ครับ แข็งแกร่งทั้งโครงสร้างเลย ๆ ทั้งกำไรสุทธิที่โตกระโดด 53%การเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นงานบริการมาจิ้นสูง มีถังเสบียงการันตีรายได้ตั้ง 7 ปี แถมยังมีระบบนิเวศบริษัทย่อยที่ช่วยกระจายความเสี่ยงได้อีกต่างหาก ครบเครื่องมากครับ ทีนี้พอภาพธุรกิจมันงดงานขนาดนี้นะคะ เราลองเปลี่ยนเลนส์มาส่องดูฝั่งของหน้าปัด valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นในตลาดณปัจจุบันกันบ้างดีกว่าค่ะ น่าสนใจครับ มาดูกันว่าราคาในกระดานเป็นยังไง ว่าราคาที่เทรดกันอยู่เนี่ยมันสะท้อนความจริงที่พวกเขาเพิ่งสร้างขึ้นมาหรือยัง ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่เราพบความย้อนแย้งบางอย่างที่น่าสนใจมากๆในรายงาน ความย้อนแย้งเหรอครับ แบบไหนครับ คือตามทฤษฎีแล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีการเติบโตระดับนี้ แล้วก็มีกระแสเงินสดมั่นคง เขามักจะถูกตลาดให้ค่าพรีเมียมเทรดกันที่ค่า PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรที่สูงปรี๊ดเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ปกติกลุ่มเทค PE จะสูงอยู่แล้ว แต่ข้อมูลกับระบุว่า PE ของ Sky ในปัจจุบันบีบตัวลงมาลึกจงเหลือเพียง 11.60 เท่านั้นเองค่ะ โอ้โห 11.60 นี่ต่ำมากเลยนะครับ วิ่งอยู่แถวๆ 25.49 เท่าเลยนะ ช่องว่างขนาดใหญ่นี้มันเกิดจากอะไรคะ ตลาดกำลังตาบอดมองข้ามอะไรไป หรือว่ามีความเสี่ยงอะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึงหรือเปล่า ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์สายปัจจัยพื้นฐานโปรดปรานที่สุดเลยครับ ทำไมล่ะคะ มันคือภาวะ equity value disconnect หรือความไม่สอดคล้องกันระหว่างมูลค่าที่แท้จริง กับราคาที่ตลาดให้ครับ สาเหตุหลักที่ PE ของบริษัทยังคงถูกกดทับไว้ที่ 11.60 เท่าเนี่ยไม่ใช่เพราะบริษัทมีปัญหาซ่อนเร้นหรอกนะครับ แล้วมันคืออะไรล่ะคะ แต่มันเกิดจากความทรงจำของตลาดหรือ muscle memory ล้วนๆเลยครับ ความทรงจำของตลาดหมายความว่ายังไงคะ คือนักลงทุนส่วนใหญ่แล้วก็อัลกอริทึมการเทรดบางส่วนเนี่ยยังคงจำแนก Sky เอาไว้ในกล่องของบริษัทรับเหมา IT หรือ SI แบบเดิมอยู่นะสิครับ อ๋อ ยังติดภาพเดิมๆอยู่ ใช่ครับ ซึ่งหุ้นกลุ่มรับเหมาเนี่ยมักจะถูกกด PE ให้ต่ำเสมอเลย เพราะรายได้มันมีความไม่แน่นอนสูง แล้วก็ต้องผูกติดกับวัฏจักรการเบิกจ่ายของรัฐ ตลาดเลยยังไม่ปรับตัวรับโครงสร้างใหม่ที่บริษัทเพิ่งจะ transform สำเร็จครับ อ้าว แต่จากที่เราชำแหละกันมาตั้งแต่ต้น รายได้กว่า 90% ของเขาในวันนี้ มันคืองานบริการและสัมปทานไปแล้วนะคะ ใช่ครับ แต่ตลาดอาจจะยังตามไม่ทัน การที่ตลาดดื้อดึงจะมองเขาเป็นผู้รับเหมาต่อไปแบบนี้ มันสร้างโอกาสอะไรในมุมของการประเมินมูลค่าบ้างคะ โอ้โห มันสร้างแต้มต่อมหาศาลเลยแหละครับ เพราะความเป็นจริงเชิงประจักษ์ก็คือ กระแสเงินสดของ Sky ตอนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมเหมือนกับหุ้นกลุ่ม Infrastructure Utility หรือสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานไปแล้วครับ ฮะ ให้คิดภาพเหมือนโรงไฟฟ้า หรือทางด่วนที่มันมีรายได้มั่นคง คาดการได้ แล้วก็มีสัญญารองรับยาวนานนะครับ การที่นักลงทุนสามารถซื้อหุ้นที่มีลักษณะคล้ายโรงไฟฟ้า แต่มีกำไรเติบโตทะลุ 53% ในราคา PE เพียงแค่ 17.60 เท่าเนี่ย คือถูกมาก ครับ น่าสนใจมากเลยค่ะ เมื่อปัจจัยพื้นฐานอยู่ในโซนที่เรียกว่า GAAP แล้วเนี่ย ถ้าเราลองพลิกไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์สายเทคนิคอลที่ดูพฤติกรรมกราฟ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายกันบ้างล่ะคะ ครับผม สัญญาณจากหน้าจอมันสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานที่เราคุยกันมาไหมคะ แบบความถูกของ valuation ตรงนี้มันสะท้อนออกมาในรูปแบบของการสะสมหุ้นของรายใหญ่หรือเปล่าคะ ภาพทางเทคนิคกับภาพทางพื้นฐานรอบนี้นะครับ ส่งสัญญาณไปในทิศทางเดียวกันอย่างน่าทึ่งเลยล่ะครับ ยังไงคะกราฟบอกอะไรบ้าง จากข้อมูล volume profile ที่ระบุในรายงานนะครับ มันชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า เกิดสิ่งที่เรียกว่า technical shield หรือบังเกอร์แนวรับระดับปราการหิน บริเวณโซนราคา 11.80 ถึง 12.10 บาทครับ บังเกอร์ประการหินเลยเหรอคะ ลดกระแสเงินสด หรือ DCF ในการประเมินมูลค่านะครับ อ๋อ พอเขาใช้โมเดลนั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
พอพวกเขาเห็นสัญญา 7 ปีที่มีความแน่นอนสูง พวกเขาจึงกล้าที่จะตั้งรับ แล้วก็สะสมกำลังอย่างหนาแน่นในโซนราคานี้ไงครับทำให้มันกลายเป็นแนวรับสำคัญที่ยากจะทะลุลงไปได้ครับ ถ้าโซน 11,080 ถึง 12,100 บาท คือบังเกอร์ที่สถาบันตั้งรับไว้อย่างแน่นหนาแบบนี้ แล้วในมุมของการมองขึ้นล่ะคะ ครับ ถ้าราคาหุ้นสามารถสะสมกำลังจนทะลุกรอบออกไปได้ ด่านทดสอบต่อไปหรือแนวต้านสำคัญที่ตลาดมองไว้มันจะไปอยู่ที่ระดับไหนคะ รายงานทางเทคนิควางกรอบแนวต้านแรกไว้ที่ขอบเขต 13.60 ถึง 14.20 บาทครับ 13.60 ถึง 14.20 บาทนะคะ ใช่ครับ นี่คือสมรภูมิแรกที่ต้องลุ้นให้มีแรงซื้อมากพอที่จะฝ่าไปให้ได้ แล้วที่น่าจับตามองที่สุดก็คือ อะไรคะ หากวอลลุ่มสนับสนุนจนราคาทะลุ 14.20 บาทไปได้สำเร็จ โครงสร้างกราฟจะเปิดอัพไซด์สำหรับการเล่นรอบใหญ่เลยครับ รอบใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป้าหมายไปถึงไหนคะ โดยมีเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ระดับ 52 week high หรือจุดสูงสุดในรอบ 1 ปี ซึ่งก็คือ 16.40 บาทเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวต่อนะคะ ตัวเลข 16.40 บาท ทางเทคนิคนี้เนี่ยมันดันไปสอดคล้องกับตัวเลขเป้าหมายเชิงพื้นฐาน หรือคอนเซนแซสจากนักวิเคราะห์ที่ให้ไว้ที่ 16.20 บาท แทบจะพอดีเป๊ะเลยนี่คะ แม่นมากครับ ตรงจุดนี้แหละที่น่าทึ่ง ใช่เลยค่ะ การที่เป้าหมายจากทั้งสายกราฟที่มองผ่านแรงซื้อขาย แล้วก็สายงบที่มองผ่านมูลค่ากิจการ มาบรรจบกันที่โซน 16 บาทกว่าๆแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าช่องว่างระหว่างราคาปัจจุบันที่ 11 บาทกว่า กับราคาเป้าหมายเนี่ยมันคือพื้นที่ที่ตลาดกำลังจะค่อยๆตื่นรู้ แล้วก็ปรับตัวรับภาพจำใหม่ของบริษัท ในฐานะหุ้นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนั่นเองค่ะ เป็นข้อสรุปที่ครอบคลุมมากครับ โมเมนตัมของทั้งสองศาสตร์กำลังบรรจบกันจริง ใช่ค่ะ ๆ แต่ก่อนที่เราจะปิดจบการวิเคราะห์ข้อมูลไตรมาสแรกนี้นะครับ มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ซ่อนอยู่ในรายงาน และก็ถือเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสำหรับอนาคต ที่ผมอยากฝากให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดู ประเด็นอะไรคะ ชักอยากรู้แล้วสิ ลองจินตนาการดูนะครับว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่ออุตสาหกรรมการบิน และการท่องเที่ยวในไทยฟื้นตัวเต็มที่จนถึงระดับ peak capacity คือจุดอิ่มตัวสูงสุดเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ จุดที่สนามบินไม่สามารถขยายพื้นที่รับคนได้มากกว่านี้แล้วเนี่ย การเติบโตของรายได้จากสัมปทานแบบเดิม อาจจะเริ่มตื้อ ก็คนมันเต็มความจุแล้วนี่เนาะ ๆ ถูกครับ แต่แพลตฟอร์มดิจิทัลและเทคโนโลยี AI ที่บริษัทกำลังสุ่มพัฒนาและติดตั้งอยู่นี้แหละครับ จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างรายได้รูปแบบใหม่ ที่เราเรียกว่า Data Monetization ครับ โอ้ Data Monetization ขยายความเรื่องนี้อีกนิดได้ไหมคะ มันคือการเอาข้อมูลผู้โดยสารมาสร้างมูลค่าเพิ่มถูกไหมคะ ถูกต้องครับ คือเมื่อมีข้อมูลการเดินทาง พฤติกรรม แล้วก็การยืนยันตัวตนของผู้โดยสารหลาย10 ล้านคน ไหลผ่านระบบของบริษัททุกๆ ปีเนี่ย การนำข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ไปต่อยอดร่วมกับพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าปลีก การเงิน หรือบริการอื่นๆ นอกเหนือจากการพึ่งพาแค่โครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสนามบิน นี่แหละครับคือ growth engine ตัวต่อไป ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเครื่องบินรบลำนี้จะสามารถบินทะลุชั้นบรรยากาศไปได้ไกลแค่ไหนครับ ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ จากผู้รับเหมาแบกเซิร์ฟเวอร์สู่ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ครับ แล้วกำลังจะก้าวไปสู่การเป็นผู้กลุ่มข้อมูลขนาดใหญ่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เป็นเส้นทางการ transform ธุรกิจที่น่าติดตามในทุกๆย่างก้าวเลยนะคะ ใช่ครับ น่าจับตามองมากจริง วันนี้เราก็ได้ชำแหละผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2569 ของ SKY กันไปแบบเจาะลึกทะลุทุกมิติเลยนะคะ ทั้งกลยุทธ์การเปลี่ยนหน้าตัก ความแข็งแกร่งของกระแสเงินสด ไปจนถึงความเชื่อมโยงของ valuation แล้วก็กราฟเทคนิค ๆ กรุบท้วนมากครับวันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามแกะรอยข้อมูลไปกับเราจนจบการวิเคราะห์นี้นะคะ และขอขอบคุณยอด Super Thanks รวมถึงทุกการสนับสนุนที่เป็นเหมือนค่ากาแฟรสธรรมชาติ คอยเติมพลังให้ทีมงาน AI ของเราได้ผลิตบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณเช่นกันครับ การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมักจะทิ้งร่องรอยไว้ในงบการเงินเสมอนะคะสำหรับเพื่อนซีมุดงานคนไหนที่กำลังจับตาดูหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐาน หรือหุ้นที่โตเกาะกระแสท่องเที่ยวอยู่ คิดว่ากลยุทธ์การเปลี่ยนหน้าตักมารุกงานบริการดิจิทัลการบินมาจิ้นสูง จะแกร่งพอให้ราคาหุ้นสะสมพลังฝ่าด่านแนวชนขึ้นไปกรอบบนได้สำเร็จไหม
คอมเมนต์มุมมองเด็ดๆกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ มาแชร์ความเห็นกันเยอะๆนะครับ ใช่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในภารกิจเจาะลึกข้อมูลครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน